ฝนมาอย่างแรงฝนมาอย่างแรงจ้ะบ่ายวันที่11บ่าย3กว่าแล้วจ้ามาถึงนครปฐมขอบคุณนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยจ้าพี่น้องป้องป่ายของพระจ่าดูแลสุขภาพนะคะพายุมาแล้วจ้าพี่น้องโอ้โหพระจ่าพายเบิ้งโอ้โอ้โอ้พายุมาพายุมาโอ้โหโอ้โอ้เป็นละอองเลยเป็นละอองเลยดูแลสุขภาพเด้อพี่ๆน้องๆมาแบบแห้งเลยเด้อมาแบบรุนแรงเลยเด้อนี่เขาบอกว่าเข้าจากมือเข้าลายมืออยู่ตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นละอองเลยเป็นละอองเลยจ้าเอ้ยผักบ่อยพ่อยแม่เอ้ยโหต้นกล้วยสีละเนระนาดสีฮักเบิดละประมาณนี้นะคะดูแลสุขภาพเด้อ